Guten Morgen, meine YouTube-Freunde. Und jetzt wir essen. Also, die Tante Tuk fängt jetzt an schon zum Essen. Tante Tuk ปาตุขาอธิบายค่ะ สวัสดีค่ะท่านเตตุกซัก Guten Morgen นะคะผักเมื่อกี้นี้คลิปแรกเราไปเก็บผักนะคะ ค่ะไปเก็บผักมา มีเยอะแยะเลย Die ganze Gemüse sind aus dem Garten, Aubergine und gibt verschiedene Gemüse, die ich nicht erzählen kann. ตำถั่ว Und das นะ ist คะ ein Bohnensalat. Bohnensalat. ใส่มะกอกมะกอกเป็นผัก Olive ที่ใส่กับส้มตำก็ได้ของเป็นผักที่มีผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว Das sind saure Früchte, die sind voller Vitamin C reich. Und dann die Tomate, auch können wir la. ถั่วปีนะคะ Tomate und dann Chili, Fisch, Pasta und มีปลาเผาค่ะร้อนๆเลยปลาเผาปลานิล und เผา dann ตัวใหญ่ Fisch, gegrillten Fisch auf Holzkohle. Und dann Chili Pasta, das ist selber gemacht. Dann sind Chili drin, die sind Zitrone drin, ein bisschen Zucker. นะคะ จ้า ข้าวเหนียว คุณป้าอธิบายภาษาไทยไปเลยนางจะอธิบายภาษาเยอรมัน ร้อนๆ Das ist ein Highlight vom Essen. Das ist schon ein Crepe Reis. Crepe Reis แปลว่าข้าวเหนียวนะคะจ้า แล้วก็ โอเค ปิดไปด้วยปิดปากไปด้วย Das ist thailändische Kartoffeln. อาหาร Die sind เขา dann เรียกว่าอะไรล่ะล้างปากภาษาบ้านเขาเรียกว่าล้างปากอาหาร Gedämpft, ข้าวเนาะ gedünstet. ล้างข้าวเป็น ค่ะ มันค่ะ คุณป้าคะปอกโชว์นิดหนึ่งได้ไหมคะ ได้Wir wollen Ihnen zeigen. มันแก้วปิ้งJa, so sieht aus. Da gibt in Deutschland auch. Die schmeckt genauso wie in Deutschland. Aber auf jeden ชาว Fall. YouTube เด้อจำกันได้บ่ค่ะเนี่ยจำได้บ่นี่มันแก้วเผาบ้านเฮาใส่ออกสีแดงๆแซ่บหวานเฮ็ดของหวานก็ได้หั่นเป็นคือบวช คุณป้าคะอธิบายที่กะหายหน้าไปไหนหลายวันคะนานๆแล้วค่ะไม่มาค่ะ เดี๋ยว ย่ายคู่กับยากแน่จักหน่อยค่ะ คำแก้ตัวนะคะ ลูกหลานค่ะ ธุรกิจเยอะ ค่ะ มากินน้ำกัน อันนี้เป็นเป็นอาหารล่างปาก เป็นของหวานค่ะ ของหวานล่าง Das ist ข้าว dann นะคะ มา dann อยากกินอาหารพวกนี้แล้ว nehmen wir an Nachtisch oder Nachspeisen ค่ะ คำแรกนะคะ ค่ะ ไปชิมให้ดู คุณป้า ำแร คะ ก เชิญค่ะเชิญ คำแรกค่ะคำแรกปลาเผากับน้ำพริกใส่ผักกระเฉดบ้านเราผักกระเฉดบ้านเฮา ตาแสบแต่ค่ะไม่ป้า บ่ได้ ค่ะ ใส่ยาบ่มียาบ่มีอีหยังค่ะผักพื้นบ้านล้วนๆค่ะอร่อยแปลว่าแซ่บบะเขือค่ะบะเขือเพาะมานะแม่คู่กินเป็นตาแสบบ่คะลูกๆค่ะเกลือกัดเคืองเลยค่ะ มาเป็นต้องกัน โอเคค่ะลูกๆค่ะยายจะปิดคลิปนี้กินข้าวก่อนนะคะลูก so ich beende diese Video wir wollen jetzt frühstücken die Tante Tuk zeigt schon คู่กันค่ะคู่กัน Sie haben Hunger Sie müssen dann in der Schule jetzt essen wir einfach bye bye ขอบคุณค่ะจุ๊บๆค่ะ